ค่รู้ทันอารมณ์ชีวิตก็เบาลงมากเคยสังเกตไหมครับบางครั้งเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแต่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจเราคำพูดเพียงประโยคเดียวอาจทำให้เราโกรธได้ทั้งวันเหตุการณ์เล็กๆเรื่องหนึ่งอาจทำให้เรากังวลจนหลับไม่ลงหรือความผิดหวังเพียงครั้งเดียวอาจทำให้เราเศร้าอยู่หลายสัปดาห์แต่เคยสงสัยไหมว่าอารมณ์เหล่านี้เข้ามาได้อย่างไรและทำไมมันจึงมีอำนาจเหนือชีวิตเรามากนักพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มากระทบเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการที่จิตเข้าไปยึดเข้าไปปรุงแต่งและหลงตามอารมณ์นั้นเมื่อความโกรธเกิดขึ้นเรามักกลายเป็นคนโกรธเมื่อความกังวลเกิดขึ้นเรามักกลายเป็นคนกังวลเมื่อความเศร้าเกิดขึ้นเรามักกลายเป็นคนเศร้าทั้งที่ความจริงแล้วอารมณ์เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวแล้วก็ผ่านไปปัญหาไม่ได้อยู่ที่อารมณ์แต่อยู่ที่เราไม่รู้ทันมันเปรียบเหมือนคนที่ตกลงไปในกระแสน้ำเชี่ยวยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมแต่ถ้ารู้ว่ากำลังถูกน้ำพัดก็ยังมีโอกาสตั้งหลักและว่ายกลับเข้าฝั่งได้สิ่งที่น่าสนใจคือวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค้นพบสิ่งที่สอดคล้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างมากงานวิจัยด้านประสาทวิทยาพบว่าเมื่อเราเกิดอารมณ์รุนแรงเช่นความโกรธหรือความกลัวสมองส่วนอะมิกดาลาหรือศูนย์ตอบสนองทางอารมณ์จะทำงานอย่างรวดเร็วทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดป้องกันตัวหัวใจเต้นเร็วความคิดฟุ้งซ่านและตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายแต่เมื่อเราเพียงหยุดความคิดฟุ้งซ่านนั้นด้วยการกลับมารับรู้อารมณ์นั้นอย่างมีสติสมองส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องกับเหตุผลและการควบคุมตนเองหรือ prefrontal cortex จะเริ่มกลับมาทำงานมากขึ้นพูดง่ายๆคือแค่รู้ว่าโกรธก็ช่วยลดความรุนแรงของความโกรธได้แค่รู้ว่ากังวลก็ช่วยให้ความกังวลค่อยๆอ่อนกำลังลงนักวิทยาศาสตร์เรียกกระบวนการนี้ว่า affect labeling หรือการรับรู้และเรียกชื่ออารมณ์อย่างมีสติซึ่งช่วยลดการทำงานของสมองส่วนอารมณ์ได้อย่างมีนัยสำคัญนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบมากว่า 2,500 ปีแล้วนั่นคือสติสติไม่ใช่การห้ามโกรธไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ไม่เศร้าและไม่ใช่การหนีจากความรู้สึกแต่คือการรู้ตรงๆว่าตอนนี้โกรธตอนนี้กังวลตอนนี้เสียใจโดยไม่รีบผลักไสหรือรีบวิ่งตามมันลองสังเกตดูนะครับทุกครั้งที่เราเห็นอารมณ์จะเริ่มอ่อนแรงลงเหมือนความมืดที่หายไปเมื่อมีแสงสว่างสติคือแสงสว่างนั้นเมื่อมีสติเราจะเริ่มเห็นว่าความโกรธไม่ใช่เราความเศร้าไม่ใช่เราความกังวลไม่ใช่เรามันเป็นเพียงแขกที่แวะมาเยี่ยมแล้วก็จากไปชีวิตของเราจะเบาลงมากเมื่อเลือกแบกอารมณ์ทุกอย่างไว้เป็นตัวตนดังนั้นครั้งต่อไปที่อารมณ์เกิดขึ้นอย่าเพิ่งรีบแก้ไขอย่าเพิ่งรีบตอบโต้และอย่าเพิ่งเชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้นในใจเพียงหยุดสักนิดหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่าตอนนี้กำลังมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นบางทีเพียงแค่รู้ทันอารมณ์หนึ่งครั้งอาจช่วยให้เราไม่ต้องทุกข์กับมันไปอีกหลายชั่วโมงและเมื่อฝึกบ่อยๆเราจะค้นพบความจริงที่งดงามข้อหนึ่งว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการทำให้อารมณ์หายไปแต่เกิดจากการมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ทุกชนิดที่เข้ามาเมื่อรู้ทันใจจะไม่ถูกพัดพาเมื่อไม่ถูกพัดพาชีวิตก็จะเบาขึ้นสงบขึ้นและเป็นอิสระจากความทุกข์ได้มากขึ้นในทุกๆวันขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ